โรงแรมที่ผีดุที่สุดในอเมริกานางพยาบาลที่เข็นรถตอน5 ทุ่ม This is the area that people most commonly will get photos of Brecky. I've seen photos taken where he appears. นี่คือมีคนลุกจริงตอนนี้นะคะมินอยู่ที่อาคันซอค่ะวันนี้เนี่ยจะไปนอนที่โรงแรมที่ผีดุที่สุดในอเมริกานะคะชื่อว่า The 1886 Crescent Hotel and Spa ค่ะเป็นโรงแรมที่หลอนมากๆนะหลอนถึงขนาดที่ว่ามี Ghost Tour เป็นของตัวเองแล้วก็ถ้าหลอนไม่พอเนี่ยก็คือให้นอนพักที่นั่นได้เลยที่นี่นะคะเคยเป็นโรงพยาบาลเก่ามาก่อนนะเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งซึ่งคนที่เป็นเจ้าของนะคะเป็นคนหลอกลวงเขาไม่ใช่หมอจริงอ่ะก็เลยกลายเป็นว่ามีคนเสียชีวิตเยอะมินน่ะไปหาอ่านมาว่าแบบมันฮอนเทสนี่มันฮอนเทสขนาดไหนเนาะแล้วก็มีคำหนึ่งที่เขาบรรยายไว้ได้ดีมากแล้วก็จะอ่านให้ฟังนะคะเขาบอกว่า you are alone but never alone ค่ะทุกคนจริงๆที่ตัดสินใจมานอนที่นี่คือมินรู้สึกว่ามินน่ะสู้ผีไทยไม่ได้แน่ๆคือเหมือนเราพูดภาษาเดียวกันเราแบบวัฒนธรรมเดียวกันเราจูนกันติดง่ายกว่าแล้วก็ที่สำคัญคือมินน่ะไม่ได้มาคนเดียวมินหลอกน้องเพชรมาด้วยค่ะสวัสดีค่ะเพชรไม่กลัวผีใช่ไหมเพชรกลัวของพี่มินนี่แกพูดได้ยังไงเพชรอยู่ดีๆก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาอาคันซอคืออะไรเพชรยังไม่รู้เลยคือจริงๆที่ตั้งใจมาที่นี่ตั้งแต่แรกเพราะว่าเห็นที่พักหนึ่งซึ่งมันทำมาจากฐานปล่อยขีปนาวุธข้ามประเทศสมัยสงครามเย็นนะคะ And weighing 150 tons, Titan II can be up and out of the silo in less than a minute after receipt of launch command. และทีนี้ก็เลยไปหาคอนเทนต์อื่นๆด้วยซึ่งก็คือได้โรงแรมผีมา เกาหัวเลยค่ะจริงๆอาคันซอเนี่ยก็เป็นเมืองทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาเนาะติดกับมิสซูรีหรือลุยเซียนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องการท้าทาสอะไรเงี้ยสเตอริโอไทป์ของที่นี่นะเขาบอกว่าจะเป็นคนที่แบบเหยียดผิวมากแล้วก็แบบขี้เกียจอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือเขียนในวิกิพีเดียเลยนะซึ่งมินน่ะเคยไปลิวเซียนามาแล้วซึ่งอยู่ใต้อาคันซอเราไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยนะและที่สำคัญเป็นคนชอบสำเนียงใต้มากๆเพราะเราฟังไม่รู้เรื่องเลยอะจริงชอบมากแต่ความน่าสนใจของที่นี่มากกว่านั้นก็คือว่าอาคันซอมันเป็นด่านที่มีธรรมชาติเยอะมากก็คือมีพื้นที่ป่าประมาณประเทศสวิต2 ประเทศอะแล้วก็เป็นบ้านเกิดของประธานาธิบดีบิลคลินตันก็จะได้พาไปทุกที่แต่เราต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อนเท่านั้นเองไปกันนะคะทุกคนฟ้ากำลังจะมืดแล้วถึงแล้วค่ะ Crescent Hotel built 1886 นะคะเดี๋ยวเราเอาของเข้าไปกันสู้นะสู้อะไรไม่ต้องสู้ไม่มีอะไรหรอกเขาเป็น travel attraction ของที่นี่คนก็ชอบมาเที่ยวโรงแรมผีกันตอนนี้นะคะมินก็ยืนอยู่ที่หน้าโรงแรม Crescent Hotel Resort and Spa แล้วเรียบร้อยนะคะคือจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยช่วงที่สร้างมาตอนแรกนะเขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่หรูที่สุดในย่านนี้เลยนะแต่มันก็ผ่านช่วง Great Depression อะไรอย่างนี้นะคะก็ทำให้รายได้ไม่พอมีการเปลี่ยนไปเป็นโรงเรียนหญิงล้วนในช่วงซัมเมอร์แล้วก็ยังรายได้ไม่พอและต่อมาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลรักษาโรคมะเร็งค่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินดีกว่าบรรยากาศแบบเหมือนหลุดเข้ามาในอดีตเลยนะคะเขาบอกว่าโกสทัวร์ที่งานออกเป็นว่าเห็นเขาเขียนว่าโซเอาแล้วโซเอาเราจอง private มาเพราะเรากลัวไม่หลอดเราจองเราไป2 คนเรามาแล้วเราต้องไปให้สุด So how popular is this ghost tour? So we're actually sold out for tonight. But have you ever? I have not. But I've only been here maybe 5 months now. I haven't been here a super long time. Okay. I mean, there are some other people that work here, and they've like told me their ghost stories. Okay. These are your room keys. I know. Oh my room god. keys. It's fun. โอ้โหนี่ค่ะ107ค่ะคลิปออกวันไหนเนี่ยอ๋อนี่โอเค
นี่คือเสียงเดินนะคะ ห้องมันครีกอะใช่ปะเขาบอกกันว่าที่นี่นะคะจะรู้สึกเหมือน when you enter the room you feel like someone just left นะคะก็คือเมื่อเราเข้ามาในห้องหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเมื่อกี้ทำไมแอร์ติด แอร์ติดเองอะยังไม่ทำอะไรเลยอาจจะเป็นระบบออโต้ของเขาก็ได้เวลาเราเข้ามาในห้อง มันดูเป็นห้องที่มีระบบออโต้เหรอ ไม่กดจริง ทำไมแอร์ติดอะอ้าวแอร์มันติดเองใช่ปะ ๆใช่ปะ ไม่หรือว่ามันรักษาอุณหภูมิในห้องแล้วพอ เป็นไปได้ แล้วพอเราเข้ามาแล้วเหมือนแบบอุณหภูมิมันเปลี่ยนมันก็เลยแบบดับนี้หรอ ใช่มันเป็นงั้นแหละเราเข้าใจแบบนั้นกันดีกว่า นี่อะไรอ่ะห้องน้ำ ห้องน้ำโอเคอยู่ แล้วอีกห้องนึงคืออะไรอะเพชร ต ต ก ก ใจ ใจเพชรอยากตายแล้วอ่ะเพชร ดูเสื้อผ้ามันมีที่รีดผ้าวางอยู่มืดๆกันแล้วก็แบบเฮ้ยอะไรวะ เพชรแบบเพชรอยากบิวไฟมีเท่านี้หรอ ไฟมันติดแค่นี้ใช่ไหมหรือพี่มีลองไม่น่าใช่น่าจะเป็นความ ไม่ไฟมันติดแค่อันเดียวเองอ่ะแล้วก็มีไฟอันนี้อันนึงมีอันนี้เป็นแบบฮีตเตอร์รุ่นเก่ามากเลยนะคะดูสิค่ะอันนี้น่าจะเป็นท่อให้ความร้อนนะคะเขาจะส่งน้ำเข้ามานะแล้วก็มาตามท่อนี้นะคะแล้วก็จะเข้าไปที่อะไรเสียงอะไร แอร์ดับอีกแล้วอะ มันน่าจะตัดของมันเอง เพชรเนี่ยมินชอบมากที่เอามาด้วยนะคะน้องจบสัตวแพทย์มาเพราะฉะนั้นน้องจะมีความเป็นวิทยาศาสตร์สูงกว่ามิน จริงเหรอ มินว่าเขาน่าจะช่วยมินในเวลานี้ได้ดีกว่าแบบเด็กสายศิลป์ด้วยกันนะคือเด็กสายศิลป์จริงๆแล้วดีกว่าเพราะเราเป็นสายศิลป์ไง ใช่ ทันมุกปะเนี่ย ไม่ทัน อีหยังวะ อ๋อสายสิญจน์ เพชรมันก็เป็นทีวีมินหวังกับทีวีเครื่องเนี้ยคือว่ามันจะไม่ติดเองเหมือนที่สังขบุรีอะค่ะถอดปลั๊กเลยไหมล่ะ เขาท แต่ถ้าถอดปลั๊กแล้วติดก็คือ ำ เดือดกว่า หนั นะ กกว่าเดิม เอาไว้เป็นข้ออ้างว่ามันติดรีโมทดีกว่า ปล่อยเขไว้อย่างนี้ดีกว่า เมื่อกี้หลับไปแป๊บนึงเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินสำรวจโรงแรมนิดนึงแล้วก็จะขึ้นไป Ghost Tour แล้วนะคะ มิ้นพกอุปกรณ์อย่างหนึ่งมาด้วย เขาบอกว่ามันคือเครื่องวัดผีอะค่ะ คือกดตรงนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีแสงตั้งแต่แบบสีเขียวจนถึงสีแดง ถ้าสีเขียวก็คือน่าจะปลอดภัย สีแดงไม่รู้อะแต่มิ้นก็ยังไม่กดอะ อย่ากดในห้องตอนนี้ มา ส้มเขียวตรงนี้ส้ม มันเหมือนน่าจะแบบความถี่มันค่อนข้างสูง ก็คือเหมือนมีพลังงานอะที่สูงกว่าบริเวณอื่น สีมันก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆถ้าแปลงง่ายๆ เดี๋ยวเพชรเป็นสีอะไร แกสีเขียว พอเพชรเป็นสี ปะ เขียว รอดแกยังอยู่กับฉันได้ รอดไหนยิงพี่ดิ เฮ้ยไม่ต้องไม่เป็นไรเพชร หนีกัน เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้น 4 นะซึ่งเป็นจุดสตาร์ทของ Ghost Tour นะคะส่วนชั้น 3 เนี่ย ก็คือตามที่เล่าเรื่องนางพยาบาลที่เข็นรถตอน 5 ทุ่ม นี่คือหมอหรือเปล่าครับGhost Tour begins here เนี่ยติดร้านพิซซ่าเลย กินเสร็จแล้วเข้าทัวร์เล ร้าน ย พิซซ่าปุ๊บกินปุ๊บไง Ghost Tour begin here ไปโอ้ยดิ สวยมากอ่ะ นี่คือเมนูนะนี่คือสกายบาร์กูเม่พิซซ่านะคะ ความใหญ่ของพิซซ่าของเราวันนี้ก็คือ 16 นิ้วแบบเยอะมาก ๆ นะคะ นุ่มมาก แป้งดีมาก หอมชีสมากแล้วก็มันหนานุ่มมาก แล้วก็ชีสเยอะแล้วก็เป็นแบบแนวอเมริกันเนาะพิซซ่าอเมริกันจะประมาณนี้ค่ะหนาๆนุ่มๆหน้าล้นๆ กินโค
ขอบยังขอบอร่อยขอบอร่อยจ้ะแล้วโค้ดทัวร์แล้วเรา โอเคต่อไปไม่ทัน You're right on them, guys. There? Yep. Already? Yep. Oh my god. Hi folks, welcome. Hi. Come on in, have a seat. Okay. Well, welcome. My name's Belladonna. I'm your tour guide here this evening. So I'm going to get started telling you guys about some of our most famous recurring hauntings that take place here in the building. I'm going to start with a little bit of history in this room. Okay. And then we're going to make our way all the way, right now we're on the 4th floor, we're going to work our way all the way down to the lowest level of the hotel where we have our morgues. They're the ones that have the whole town laid out as you see it today. They extend to the railroad here. All right, I'm going to get my stuff and we're going to go down the hallway here. So some of these folks have actually seen the apparition of a young lady. They say that she's in a vintage style nursing uniform and that she's pushing a gurney down the hallway. That they see her first in the opening here, walks the gurney slowly down the hallway. People that have seen her that tried to talk to her said that she did not respond to them. So we think it's kind of like watching a memory. We don't think that she gets to change anything about what she does. It's like exactly the same every time. The special thing that happens in this part of the hotel, say they hear the sound of a child playing out here. So sometimes people hear laughing, sometimes they hear crying or a little temper tantrum. So I showed you that photo of that really cute little boy at the beginning of the tour. That is who we believe is out here having the one-man party. But when they tell their families about the little boy that they were playing with, that lives here, that has curly blonde hair, that wears funny clothes and played ball with them, we know exactly who it is that they're talking about. Now this is the area that people most commonly will get photos of Brecky. I've seen photos taken where he appears in that mirror there. ถ้ามีก็มาปรากฏแล้วก็ให้น้องโอได้ตัดต่อด้วยนะคะ เพื่องานอะเนาะ ขอบคุณนะ เอาจริงๆตอนเนี้ยยังไม่ได้กลัวมากนะ แต่รู้สึกว่าอีกแป๊บหนึ่งก็คือตอนไปนอนก็คือจะเริ่มแบบ This photo was taken by a couple that came here to celebrate their honeymoon. But I want you to take a look at the reflection in the television set, the reflection of another person. You guys see her there? She's upside down. Oh no Okay, well do you want to see the other side? It's a lot bigger. okay เราจะไม่ใช้ฟุตเทจ okay I'm about to lead us in front of our most requested, most paranormal active room. So this is that room I was telling you guys about, so just be prepared. So 218 is actually known as Michael's room, who was one of the Irish stonemasons that built this building here. He's actually been here the longest because he died during the construction of the building. He slipped and fell. He fell through the building, landing on a beam that is now part of room 218. That's why people like to stay in here because he does a lot of very funny things. This room is most commonly requested by ladies' night out and bachelorette parties. โอเค He loves it when it's all girls staying in here. So that they got to enjoy feeling the sensation, having their face and their hair pet in here by Michael. no Which I think is creepy, It but is. some people think it's great. I would recommend this room, but usually it's got a waiting list of like 2 to 4 months long because everybody's hoping to have an experience in here with Michael. Now I encourage you guys to take a lot of pictures down here. I've seen a lot of really weird pictures taken down here that I cannot explain, and I want that for both of you. Now I do have some suggestions, obviously the meat locker, but I've got this little tiny mirror right here and the mirror in the hallway that we came through.
ไปถ่ายรูป Yeah, take lots of pictures. สัญญากันได้ปะถ้าเห็นอะไรต้องไม่บอกกันคือถ่ายแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยไปดูทีหลังเลยได้ปะ คือเราจะไม่โกตรูจนกว่าเราจะออกจากที่นี่โอเคปะได้ไปถ่ายไปsnap ไปโหลดไปถ่ายไปเรื่อยไม่ต้องไปดูโฟโต้แล้วนะเข้ามาในห้องนี้เอาไปถ่ายเยอะไปถ่ายยับไปโอ้ย อันนี้ใหญ่ชุด อันนี้ใหญ่มากไปเพจไป Okay. Go head out here and I'll follow right behind you. This way that the bodies would have been coming out of the building to get picked up by the funeral home. Watch your step right here. There's a little. บริเวณนี้นะคะคือที่คนมักจะเห็นเด็กผู้หญิงใส่ชุดสีขาวนะคะร่วงลงมาค่ะเขาว่ากันว่าจะเป็นคนเด็กผู้หญิงที่แบบท้องช่วงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ตายก็เลยไม่มีเด็กคอร์ดด้วยพ่อแม่น่าจะไม่อยากพูดถึงเลยนะทีวียังเปิดอยู่ปะ เปิดโอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเราผิดวีซ่าเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ไปเดินเล่นกันโอเคเฟส โอเค เธอถ่ายรูปที่กระจกยัง ไม่เอาห้องนี้ต้องถ่ายด้วยหรอ ก็ถ่ายไว้ก่อนไงแต่อย่าดูรูปดิ มาเร็วมายืนข้างกัน หูแดงแป๊ดเลยอ่ะ เปิดหน้าห้องนี้ไม่หมดเขียวแล้วโอเค ชอบการอธิบายอ่ะ คนยังไม่นอนนะคะ นะ เราจะเริ่มเดินกันตั้งแต่ชั้น4นี่เป็นชั้นที่บอกว่าจะเจอเด็กอะจริงมันก็นี่คือห้องที่บอกว่ามันเหมาะที่สุดใช่ปะ ห้องที่เขาบอกว่าต้องจองล่วงหน้า2 เดือนมาที่ถ้าจะอยากมานอน ตอนนี้จะมีเด็กเล่นอะใช่กว่าใช่ไหมเต็มไปหมดเลยนี่คือมีคนลุกจริงมันไม่ได้โม้อะไรทั้งนี้ชอบเก็บข้าวก็คือแบบว่าถ้าเราต้องกระจกนี้น้อยนี่มองกระจกแต่ไปถ่ายไปแล้วมันมองก็ไม่ขาเริ่มเดินไม่ไปอ่ะ คือเราวิ่งผ่านเปล่า เรารู้สึกอยู่ดีๆขามันก็เย็นๆนะแบบก้าวไม่ค่อยไปอะจริง เอาพอเลยนี่คือลิฟต์ใช่ปะเขาบอกบางทีคนก็จะแบบเห็นเงาสะท้อนตรงนั้นนะคะลุกสู้เสียงพัดลมค่ะพัดลม เขาบอกตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่เขาขนศพในเพชรใช่ปะ ใช่ตรงนี้เป็นที่ขนศพมาเป็นที่ที่เขาใช้ขนศพผู้เสียชีวิตออกมาตอนกลางคืนจากตรงบริเวณที่เขาเรียกว่าอาศัยร่างก็คือคล้ายๆโรงพยาบาลจิตเวชอะไรประมาณนี้แหละที่เขาเอาคนไปขังไว้แต่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เป็นคนที่เข้ามารักษาปกติ ตอนคืนประมาณ5 ทุ่มก็จะเห็นคนแบบเข็นรถเข็นไปทางนั้นนะคะเป็นนางพยาบาลมีคนจริงๆไม่เป็นไรคนจริงไม่เป็นไรนี่จริงๆคือดูบรรยากาศที่มันทำให้ที่นี่ดูแบบน่าหอมดี ใช่ มันจริงๆตอนนี้ก็แบบขนลุกเป็นช่วงๆมันก็ขนลุกแหละมีพัดลมไงเห็นพัดลมใช่ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ต้องหนีแฟนเที่ยวเนี่ยหนีไม่ได้คือถ้าจะหนีแฟนเที่ยวคือปลุกทั้งตึกใช่คำว่าปลุกทั้งตึกเที่ยวเรามาเล่นแมวดีกว่า
ทำไมแมวถึงนิ่งขนาดนั้นปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ใช่ที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ปิดเครื่องก่อนเข้าห้อง ถูกต้อง เขตปลอดเครื่อง เช้าแล้วนะคะ เมื่อคืนก็หลับสบายดีค่ะ ความเจ๋งของโรงแรมแห่งนี้นะคะวินว่าเขาเก่งมากที่เขาสามารถเอาจุดอ่อนของตัวเองอะมาเป็นจุดแข็งแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นจุดขายได้ ชื่นชมมากๆนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ยังไม่ได้ดูรูปที่ถ่ายกันมา เพราะว่าสัญญากันไว้แล้วว่าออกไปแล้วค่อยดูค่ะ อาจจะพูดเร็วเกินไปว่าเรายังไม่เจอผีเดี๋ยววินขอเก็บกระเป๋าออกจากโรงแรมนี้ก่อนค่ะเพราะเราอาจจะไม่ได้โชคร้ายที่ไม่ได้เจออะไรแค่คืนเดียวนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลังขับรถออกมาแล้วนะคะ ใช่ค่ะ เพชรชอบไหม ดีนะ เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ดีกว่าที่คิด ให้มาคนเดียวนอนมานอนไหม ไม่ ก็ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะที่ The 1886 Crescent Resort and Spa ใช่ไหมใช่ช่วยเติมให้ค่ะ เดี๋ยวเป็นจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะว่าแบบค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยดูดิ